ภาพที่กำลังเห็นอยู่นี้คือเรื่องจริงที่ถูกจับภาพได้จากดาวเทียมเรือรบขนาดเท่าของจริงถูกสร้างขึ้นในใจกลางทะเลทรายทากามากันที่ห่างไกลในประเทศจีนคำถามคือทำไมจีนถึงสร้างแบบจำลองเรือรบอเมริกาที่อยู่ห่างจากมหาสมุทรหลายพันกิโลเมตรเรื่องราวนี้เริ่มต้นในปี 2021 เมื่อภาพถ่ายจากดาวเทียมเชิงพาณิชย์เผยให้เห็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนเรือรบบรรทุกเครื่องบินในทะเลทรายจากการวิเคราะห์อย่างละเอียดพบว่ามันคือแบบจำลองขนาดเท่าของจริงของเรือซึ่งเรือนั้นคือเรือบรรทุกเครื่องบิน Gerald Ford ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดของสหรัฐครับแต่เท่านั้นยังไม่พอใกล้กันนั้นยังมีแบบจำลองของเรือพิฆาต Arleigh Burke Class ที่เป็นกระดูกสันหลังของกองทัพเรือสหรัฐตั้งอยู่ด้วยเช่นกันครับทุกรายละเอียดของเรือรบนั้นถูกสร้างขึ้นอย่างแม่นยำตั้งแต่โครงสร้างดาดฟ้าเรือไปจนถึงส่วนประกอบต่างๆซึ่งบ่งชี้ว่ามันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความสวยงามแล้วทำไมจีนถึงทุ่มทรัพยากรขนาดมหึมาเพื่อสร้างแบบจำลองเหล่านี้คำตอบคือมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือจำลองครับแต่เป็นเป้าซ้อมยิงที่มีไว้เพื่อทดสอบขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นใหม่ของจีนที่ชื่อว่าดองเฟิง 21G หรือที่เรียกกันว่าขีปนาวุธพิฆาตเรือบรรทุกเครื่องบินการโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินที่อยู่ในทะเลนั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากเพราะเรือจะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาและสามารถเปลี่ยนเส้นทางเพื่อหลบหลีกการโจมตีได้ดังนั้นเพื่อจำลองการเคลื่อนไหวที่สมจริงจึงได้ติดตั้งรางรถไฟขนาดใหญ่ใต้แบบจำลองเรือทำให้พวกเขาสามารถฝึกซ้อมการโจมตีเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำการทดสอบนี้ไม่ใช่แค่การแสดงแสนานุภาพทางทหารแต่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังสหรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์ในไต้หวันและทะเลจีนใต้มานานหลายทศวรรษกองทัพเรือสหรัฐพึ่งพาเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นเครื่องมือสำคัญในการแสดงอำนาจแต่ด้วยขีปนาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลได้แม่นยำเช่นนี้จีนกำลังส่งสารว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเหล่านั้นไม่ได้เป็นเขตปลอดภัยอีกต่อไปขีปนาวุธเหล่านี้สามารถบังคับให้เรือของสหรัฐต้องร่นถอยปฏิบัติการในระยะที่ไกลออกไปซึ่งจะทำให้เครื่องบินและอาวุธบนเรือไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ความขัดแย้งได้และเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคแบบจำลองเรือรบในทะเลทรายอาจดูเหมือนเรื่องแปลกแต่เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือว่าจีนกำลังพัฒนาขีดความสามารถทางทหารเพื่อท้าทายอำนาจของสหรัฐครับและนี่คือข้อความที่ชัดเจนจากจีนว่าพวกเขาพร้อมที่จะใช้อำนาจทางการทหารเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองครับหากชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ